Sziasztok! Nagy Gábor vagyok. สวัสดีค่ะทุกคนชื่อใหม่นะคะ Mai nap tanulunk pár állatot. วันนี้พวกเราจะเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์กันค่ะ Kakas, ไก่ตัวผู้ tyúk, ไก่ตัวเมีย liba, ห่าน tehén, วัว ló, ม้า hal, ปลา malac, disznó, หมู gyöngyös, ไก่ต๊อก fácán, ไก่ฟ้า kutya, ม้า หรือสุนัข macska, แมว egér, หนู gólya, นกกระสา medve, หมี krokodil, จระเข้ pók, แมงมุม zsiráf, ยีราฟ béka, กบ teve, อูฐ oroszlán, สิงโต tigris, เสือ elefánt, ช้าง gepárd, ชีต้า nyúl, กระต่าย süni, เม่น hörcsög, แฮมสเตอร์ mókus, กระรอก hangya, มด delfin, ปลาโลมา bagoly, นกฮูก vakond, ตุ่น rák, ปู vízicsikó, ม้าน้ cápa, ำ ปลาฉลาม bálna, ปลาวาฬ medúza, แมงกระพรุน polip, ปลาหมึก garnélarák. กุ้ง Köszönjük a figyelmet, legközelebb találkozunk. ขอบคุณที่ดูวิดีโอของพวกเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ